ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับช่องแอนิเมชันอนิเมะแคทเกมเย่ว่าทำไมวันนี้ถึงมาอัดคลิปวันนี้เงินเหรอโอ้โหเพราะว่าผมเจ็บขาผมก็บอกไปแล้วไอเฟนจะมาเริ่มกันเลยเสียงมาก็ไปทำกันเลยดีกว่ามันไม่ได้มันจะยิงคนนะมันก็ใส่กระเป๋าเลยมันได้ที่ก็จะไปดูของต่างๆเข้ามาใหม่ในซีซั่นเราเล่นหนังไม่ดูอยู่แล้วก็ดูผมทำไปตอนนี้ผมจะเอารถเนี่ยบินไปที่ทะเลใครทำไม่เป็นมั่งใครทำไม่เป็นแบบลงกระโดดหนึ่งทีหนึ่งนี่ยังไม่ได้ให้คุณทำซ้ำอีกทีนะครับทำอีกครั้งรอมาแป๊บนึงนะครับกระโดดเนี่ยให้มันขึ้นอย่างนี้นะฮะพอขึ้นแบบนี้ปุ๊บให้คนกดปุ่มกระโดดและปุ่ม N2O นะคะกดพร้อมกันไม่ใช่กดพร้อมกันสิกดปุ่มกระโดดและกดปุ่ม NO ผมขอเรียกว่า NO นะครับนี่ดิ้นมาก็จะมาที่ทะเลได้ง่ายๆเลยส่วนใครที่กลับไม่เป็นก็แค่นะครับคำว่าดูเฟซอยู่ด้านบนนี้ตรงผู้รอดชีวิตนะฮะกดไปเนี่ยมันก็จะกลับมาที่เดิมนะฮะก็นี่แหละครับบั๊กนี่แหละครับอะไรปล่อย